ปั๊มทำงานแล้วครับปั๊มทำงานแล้วทำงานแล้วโดยที่ไม่ได้อยู่ในน้ำนะครับดูว่ากินไฟเท่าไหร่นะฮะ173.5ครับ174วัตต์นะฮะ174 วัตต์นะฮะโอเคจะลองทำลงน้ำดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงแรงเหมือนกันนะครับแรงมากผมปล่อยลงไปแล้วกันปล่อยลงไปก่อนพออยู่ในน้ำนะฮะทำอยู่ในน้ำเดี๋ยวดูว่ากินไปเท่าไหร่231วัตต์ครับ231วัตต์ฮะจากที่เขียนค่าไว้นะครับเดินขึ้นมาดูครับแรงดีนะครับแรงมากแล้วก็ขึ้นไฟ2 เท่าฮะจะ2 เท่าของที่เขียนเอาไว้นะฮะ